สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นการรีวิว Deep Rain Repellent น้ำยาเคลือบกระจกป้องกันการเกาะของน้ำค่ะเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเราจะแบ่งกระจกเป็น2ฝั่งนะคะวิธีใช้ก็ง่ายมากค่ะแค่3ขั้นตอนแรกก็เขย่าขวดเพื่อให้น้ำยารวมตัวกันและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ 2. เทน้ำยาใส่ผ้า 3. เคลือบลงไปที่กระจกได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะคราวนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพของน้ำยาเคลือบกระจก Deep Rain Repellent กันเจ๋งแค่ไหนมาดูกันแตกต่างกันชัดเจนนะคะทั้ง2ฝั่งน้ำหวานเหนียวๆก็แทบไม่เกาะกระจกเลยค่ะเพราะกระจกฝั่งที่เคลือบจะเงาใสและลื่นขึ้นนั่นเองจะเห็นได้ว่ากระจกฝั่งที่เคลือบแล้วไข่ไก่จะเกาะน้อยกว่าฝั่งที่ไม่เคลือบนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรน้ำยาเคลือบกระจก Deep Rain Repellent ก็ช่วยป้องกันการเกาะของน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะทั้งยังทนการช้าล้างสูงด้วยเพราะเคลือบเพียง1 ครั้งอยู่ได้นานถึง1 เดือนค่ะ